ท่ามกลางผืนน้ำกว้างสุดสายตาเสียงคลื่นซัดกระหน่ำกระทบหัวเรือไม้เสียงเชือกเสียดสีกับเสากระโดงและกลิ่นคาวเกลี่ยผสมกลิ่นดินปืนบนดาดฟ้าเรือมีชายหญิงผู้ไม่ยอมก้มหัวให้กษัตริย์ไม่ศรัทธากฎหมายและไม่ยอมเป็นทาสใครพวกเขาเรียกตัวเองว่าอิสระแต่โลกเรียกพวกเขาว่าโจรสลัดไม่ใช่แค่โจรปล้นเรือพวกเขาคือผลผลิตของสงครามความเหลื่อมล้ำความโหดร้ายของรัฐและความฝันถึงชีวิตที่เลือกเองได้จุดกำเนิดโจรสลัดกลุ่มแรกของโลกโจรสลัดยุคโบราณก่อนคริสตศักราชกลุ่มแรกๆของโลกโจรสลัดมีมาตั้งแต่มนุษย์เริ่มเดินเรือค้าขาย Sea Peoples ประมาณ 1,200 ปีก่อนคริสตศักราชเป็นกลุ่มชนลึกลับในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนโจมตีเรือการค้าและเมืองชายฝั่งทำให้อาณาจักรใหญ่ๆอย่างอียิปต์และฮิตไทต์ปั่นป่วนถือเป็นต้นแบบโจรสลัดในประวัติศาสตร์โจรสลัดอิลลิเรียนอยู่แถบทะเลเอเดรียติกโหดมากปล้นฆ่าไม่สนกฎหมายโรมันถึงขั้นที่จักรวรรดิโรมันต้องส่งกองทัพมาปราบเรือยาวไวกิ้งความสยองแห่งทะเลเหนือเมื่อพูดถึงโจรสลัดยุคต้นไวกิ้งคือฝันร้ายของยุโรปปล้นเรือปล้นเมืองชายฝั่งใช้เรือยาวลองชิปที่เร็วและเบาบุกได้ทั้งทะเลและแม่น้ำไม่ใช่แค่โจรแต่คือนักรบไวกิ้งไม่เรียกตัวเองว่าโจรแต่ยุโรปเรียกพวกเขาว่าปีศาจจากทะเลยุคทองของโจรสลัดประมาณปีคศ1650ถึง1730นี่คือยุคที่โจรสลัดเฟื่องฟูที่สุดในประวัติศาสตร์ทำไมโจรสลัดถึงเยอะสงครามยุโรปทำให้มีทหารเรือว่างงานลูกเรือถูกนายทุนกดขี่โดนเฆี่ยนโดนโกงโจรสลัดแบ่งสมบัติเท่าเทียมมีประชาธิปไตยบนเรือเลือกกัปตันได้สำหรับคนจนในยุคนั้นการเป็นโจรสลัดคือโอกาสรวยและอิสรภาพโจรสลัดชื่อดังระดับตำนานพร้อมประวัติละเอียด 1. Blackbeard ชื่อจริงคือเอ็ดเวิร์ดทีชฉายาปีศาจแห่งทะเลแคริบเบียนลักษณะหนวดเคราดำยาวเอาเชือกติดไฟพันเคราเวลาออกรบควันล้อมหน้าเหมือนปีศาจความโหดไม่จำเป็นต้องฆ่าแค่ทำให้ศัตรูกลัวจนยอมแพ้ถูกล้อมฆ่าโดยกองทัพอังกฤษโดนฟันแทงยิงรวมกว่า20แผลหัวถูกตัดแขวนหน้าเรือเป็นตัวอย่างเฮนรี่มอร์แกนโจรสลัดสายทหารวางแผนเก่งฉลาดปล้นเมืองทั้งเมืองไม่ใช่แค่เรือเคยบุกปานามาเผาเมืองราบอันบอนนี่และแมรี่รีดโจรสลัดหญิงผู้ไม่ยอมเป็นเหยื่อปลอมตัวเป็นผู้ชายสู้ดุไม่แพ้ชายเวลาลูกเรือเมามีแค่2คนนี้ที่ยังสู้กลายเป็นสัญลักษณ์ของผู้หญิงที่ท้าทายโลกชายเป็นใหญ่เจิ้งยี่เซ่าราชินีโจรสลัดแห่งจีนความยิ่งใหญ่คุมเรือกว่า 1,800 ลำลูกเรือกว่า 70,000 คนใหญ่กว่ากองทัพเรือหลายประเทศกฎเหล็กข่มขืนเท่ากับประหารขโมยของกองกลางเท่ากับตัดหัวจุดจบไม่โดนฆ่ายอมวางอาวุธใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างร่ำรวยถือว่าเป็นโจรสลัดที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลกแม้ยุคโจรสลัดไพเรตบัคกาเนียจะสิ้นสุดแต่เรื่องราวของพวกเขายังล่องลอยอยู่ในคลื่นทะเลโจรสลัดไพเรตบัคกาเนียไม่ใช่แค่คนเลวแต่คือผลผลิตของโลกที่ไม่ยุติธรรมคือคนที่เลือกอิสรภาพแม้ต้องแลกด้วยชีวิตและตราบใดที่มนุษย์ยังใฝ่ฝันถึงการผจญภัยโจรสลัดจะไม่มีวันตายจากตำนานธงดำใต้พายุเพลิงนิยายโจรสลัดแห่งทะเลต้องสาบทะเลยามค่ำคืนมืดสนิทดวงจันทร์ถูกเมฆดำกลืนหายเหลือเพียงแสงไฟจากเรือไม้ลำหนึ่งที่โคลงเคลงอยู่กลางคลื่นเสียงลมหวีดหวิวราวกับเสียงคร่ำครวญของคนตายและบนหัวเรือธงผืนหนึ่งโบกสะบัดธงดำกะโหลกขาวตาเดียวฟันหักและหยดเลือดสีแดงพระเจ้าคุ้มครองลูกเรือพาณิชย์คนหนึ่งกระซิบด้วยเสียงสั่นกัปตันของเขาหน้าเสียมันคือเรือเรเวนคลอว์ชื่อที่ไม่มีใครอยากได้ยินชื่อของโจรสลัดที่ไม่มีใครรอดจากมัน
15 ปีก่อนหน้านั้น ใต้ท้องเรือรบของจักรวรรดิอังกฤษ เด็กชายคนหนึ่งถูกมัดมือโดนเลือดของคนอื่นสาดใส่หน้า ขโมยขนมปัง ทอดคือเคี่ยน 20 ทีแส้ฟาดลงบนแผ่นหลังเล็กๆ เด็กชายกัดฟันไม่ร้อง เขาชื่อเอเดนโร ลูกชาวประมงที่พ่อถูกเกณฑ์ไปตายในสงคราม แม่อดตายและโลกไม่เคยเมตตาเขาเลยจำไว้นะไอเด็กบุญเรือลำนี้ไม่มีอิสรภาพมีแต่คำสั่งเอเดนเงยหน้าขึ้นดวงตาเต็มไปด้วยไฟถ้านี่คือกฎหมายของพวกแกเขาพึมพำสักวันข้าจะเผามันคืนหนึ่งพายุถล่มเรือรบแตกเสียงปืนเสียงไม้หักเสียงคนกรีดร้องเอเดนถูกคลื่นซัดตกทะเลคิดว่าตัวเองต้องตายแต่แล้วมือหยาบกร้านคว้าแขนเขาไว้ยังไม่ถึงเวลาตายเด็กน้อยเขาลืมตาขึ้นเห็นชายหนวดดำตาขวาปิดผ้ามือเต็มรอยแผลข้าคือเรดเฟนชายคนนั้นยิ้มและเรือของข้ารับคนที่ไม่ยอมคุกเข่าให้ใครเอเดนมองธงดำบนเสาหัวใจเต้นแรงถ้าข้าขึ้นเรือลำนี้ข้าจะเป็นอะไรข้าถามเรดเฟนหัวเราะเป็นอิสระหรือเป็นศพเอเดนไม่ลังเลข้าขึ้นบนเรือเรเวนคลอเรดเฟนประกาศกฎสมบัติแบ่งเท่าเทียมกัปตันมาจากการโหวตคนทรยศเท่ากับตายผู้ใดเหยียบย่ำอิสรภาพผู้อื่นคือศัตรูของเรือหญิงผมแดงคนหนึ่งยืนกอดอกแล้วถ้าแกเป็นคนผิดกฎแล้วกัปตันเรดเฟนยิงก็ยิงข้าทิ้งแล้วเลือกคนใหม่เสียงหัวเราะดังลั่นหญิงคนนั้นหันมามองเอเดนฉันชื่อมีราอย่าตายเร็วละเด็กใหม่เอเดนยิ้มบางๆข้ายังไม่ตายง่ายขนาดนั้นเรือพาณิชย์สเปนลำใหญ่ปืนใหญ่เล็งมาที่เรเวนคลอยอมจำนนเสียงจากอีกฝั่งตะโกนเรดเฟนชักดาบเอเดนอยู่ข้างข้าไม่เคยฆ่าใครเอเดนพูดเรดเฟนมองเขานิ่งคืนนี้เจ้าจะเลือกว่าจะเป็นเหยื่อหรือเป็นโจรสลัดเสียงปะทะดังสนั่นดาบฟันเลือดสาดทหารสเปนพุ่งมาเอเดนยกปืนมือสั่นข้าขอโทษปั้งชายคนนั้นล้มลงเลือดไหลนองเอเดนหอบหายใจมองมือของตัวเองมีร่าวางมือบนไหล่เขายินดีต้อนรับสู่ทะเลหลายปีผ่านไปเรเวนคลอกลายเป็นตำนานและเอเดนกลายเป็นมือขวาของกัปตันคืนหนึ่งกองเรือจักรวรรดิล้อมพวกเขาเรดเฟนถูกยิงล้มลงบนดาดฟ้าเขาจับมือเอเดนเด็กน้อยเจ้าพร้อมหรือยังเอเดนตะโกนทั้งน้ำตาพร้อมอะไรเรดเฟนยิ้มเป็นอิสระและพาคนอื่นไปด้วยเสียงปืนดังเรดเฟนสิ้นใจลูกเรือเงียบงันมีราชักปืนใครจะเป็นกัปตันทุกสายตามองไปที่เอเดนเขาหยิบธงดำขึ้นชูบนศีรษะข้าไม่สัญญาว่าจะพาพวกเจ้ารวยเสียงเขาดังก้องแต่ข้าสัญญาว่าจะไม่มีใครบนเรือลำนี้เป็นทาสอีกเสียงโห่ร้องดังกระหึ่มเรเวนคลอฝ่าพายุปะทะกองเรือจักรวรรดิเอเดนยืนหัวเรือดาบในมือไฟในตายิงปืนใหญ่คำรามทะเลลุกเป็นไฟทหารศัตรูถอยหนีเสียงคนร้องขอชีวิตเอเดนตะโกนจำไว้เราไม่ฆ่าคนที่ยอมวางอาวุธมีร่ายิ้มแกจะเปลี่ยนโลกบ้าๆนี้ไม่ได้หรอกเอเดนตอบแต่ข้าจะทำให้มันกลัวหลายสิบปีต่อมาเด็กคนหนึ่งถามชาวประมงโจรสลัดมีจริงไหมชายชรามองทะเลยิ้มบางๆถ้าโจเห็นธงดำตาเดียวจงจำไว้มันไม่ใช่สัญลักษณ์ของความตายแล้วมันคืออะไรชายชราตอบอิสรภาพคลื่นซัดฝั่งและไกลออกไปธงดำโบกสะบัดใต้แสงจันทร์